นางมาคันธิยาผู้ผูกอาฆาตพระพุทธเจ้าพระไตรปิฎกอรรถกถากุตกนิกายคาถาธรรมบทพุทธวรรคที่14นางมาคันธิยาก่อนที่จะได้รับการอภิเษกเดิมทีนางเป็นธิดาของเศรษฐีในแคว้นกุรุเนื่องจากนางมีรูปโฉมงามดุจนางเทพอัปสรจึงมีเศรษฐีคฤหบดีตลอดจนพระราชาจากเมืองต่างๆส่งสารมาสู่ขอมากมายแต่บิดามารดาของนางก็ปฏิเสธทั้งหมดด้วยคำว่าพวกท่านไม่คู่ควรแก่ธิดาของเรานางจึงครองความเป็นโสดเรื่อยมาพระบรมศาสดาทรงพิจารณาเห็นอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ของสองสามีภรรยาจึงเสด็จมายังแคว้นกุรุฝ่ายพราหมณ์ผู้เป็นบิดาของนางออกไปทำธุระนอกบ้านพบเห็นพระศาสดาในที่ไม่ไกลจากบ้านของตนนักเห็นพระลักษณะถูกตาต้องใจและคิดว่าบุรุษผู้นี้แหละคู่ควรกับลูกสาวของเราพราหมณ์จึงไปกราบทูลพระบรมศาสดาให้คอยอยู่ตรงนี้ก่อนตนจะกลับไปบอกนางพามณีภรรยาและนำลูกสาวมายกให้จากนั้นก็รีบกลับไปบ้านแจ้งแก่ภรรยาว่าเราพบผู้ชายคู่ควรกับลูกสาวเราแล้วขอให้รีบแต่งตัวลูกสาวแล้วพาออกไปโดยด่วนฝ่ายพระบรมศาสดามิได้ประทับอยู่ตรงที่เดิมแต่ได้อธิษฐานประทับลอยพระบาทไว้แล้วเสด็จประทับในที่ไม่ไกลจากนั้นสองสามีภรรยาพร้อมด้วยลูกสาวมาคันธิยามาถึงที่นั้นไม่เห็นพระพุทธองค์ในที่นั้นก็มองหาจนพบรอยพระบาทพราหมณ์ผู้เป็นสามีจึงกล่าวว่านี่แหละคือรอยเท้าของชายคนนั้นเนื่องจากนางพรามณีผู้เป็นภรรยามีความเชี่ยวชาญเรื่องมนต์ทำนายลักษณะฝ่าเท้าจึงบอกแก่สามีว่ารอยเท้านี้มิใช่รอยเท้าของคนเสพกามคุณเพราะธรรมดารอยเท้าของคนมีราคะจะมีรอยเท้ากระยุงคือเว้าตรงกลางคนที่มีโทสะรอยเท้าจะหนักส้นคนที่มีโมหะรอยเท้าจะหนักที่ส่วนปลายแต่รอยเท้าคนนี้เป็นรอยเท้าของคนไม่มีกิเลสดังนั้นเจ้าของรอยเท้านี้จะไม่มีความยินดีในกามคุณฝ่ายพราหมณ์ผู้สามีไม่เชื่อคำทำนายของภรรยาพยายามมองหาจนพบพระบรมศาสดาแล้วกล่าวกับภรรยาว่าชายคนนี้แหละเป็นเจ้าของรอยเท้านั้นเป็นผู้คู่ควรกับลูกสาวของเราแล้วเข้าไปกราบทูลว่าท่านสมณะข้าพระเจ้าจะยกธิดาให้เป็นคู่ชีวิตแก่ท่านพระผู้มีพระภาคเจ้าตัดห้ามแล้วตัดต่อไปว่าดูก่อนท่านพราหมณ์เมื่อตถาคตตรัสรู้ใหม่ๆธิดามาร3 คนซึ่งมีร่างกายเป็นทิพย์สวยงามกว่าลูกสาวของท่านหลายเท่านักมาประเล้าประโลมเราที่โคนต้นอาชาปารานิโคตเรายังไม่สนใจไม่พอใจเหตุไฉนจะมาพอใจยินดีในลูกสาวของท่านที่ร่างกายเต็มไปด้วยมูดปัสสาวะและอุจจาระถ้าเท้าของเราเปื้อนฝุ่นธุลีมาและลูกสาวของท่านเป็นผ้าเช็ดเท้าเรายังไม่ปรารถนาจะถูกต้องลูกสาวของท่านแม้ด้วยเท้าเลยเมื่อตัดดังนี้แล้วทรงแสดงธรรมโปรดสองสามีภรรยาจ
จนได้บรรลุเป็นพระอนาคามีแล้วกราบทูลขออุปสมบทปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานไม่นานนักก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งสองท่านฝ่ายนางมาคันธิยาได้ยินพระดำรัสของพระศาสดาโดยตลอดแล้วรู้สึกโกรธที่พระพุทธองค์ตำหนิประณามว่าร่างกายของนางเต็มไปด้วยอุจจาระปัสสาวะไม่ปรารถนาจะสัมผัสถูกต้องแม้ด้วยเท้าจึงผูกอาฆาตจองเวรต่อพระศาสดาและเมื่อบิดามารดาออกบวชหมดแล้วนางจึงได้ไปอยู่อาศัยกับน้องชายของบิดาผู้เป็นอาต่อมาอาของนางคิดว่าหลานสาวผู้มีความงามเป็นเลิศอย่างนี้ย่อมคู่ควรแก่พระราชาเท่านั้นจึงนำไปถวายเป็นพระมเหสีของพระเจ้าอุเทนสมัยหนึ่งพระบรมศาสดาเสด็จมายังเมืองโกสัมพีมีพระอานนท์เถระตามเสด็จมาด้วยพระนางมาคันธิยาได้โอกาสจึงว่าจ้างทาสและกรรมกรนักเลงพวกมิจฉาทิฐิที่ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยให้ติดตามด่าพระพุทธองค์ไปในทุกหนทุกแห่งทั่วทั้งเมืองด้วยคำด่า10 ประการคือเจ้าเป็นโจรเป็นคนพาลเป็นคนบ้าเป็นอูฐเป็นลาเป็นวัวเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์ดิรัจฉานสุคติของเจ้าไม่มีเจ้ามีแต่ทุกขติอย่างเดียวพระอานนท์เถระได้ฟังแล้วสุดที่จะทนไหวจึงกราบทูลให้พระพุทธองค์เสด็จไปยังเมืองอื่นพระพุทธองค์จึงตรัสถามว่าอานนท์ถ้าคนที่เมืองอื่นนั้นด่าเราอีกเราจะทำอย่างไรพระอานนท์ทูลว่าก็เสด็จไปที่เมืองอื่นต่อไปอีกพระเจ้าข้าพระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าคนเมืองนั้นด่าเราอีกเราจะทำอย่างไรพระอานนท์ทูลว่าก็เสด็จไปที่เมืองอื่นต่อไปอีกพระเจ้าข้าพระพุทธองค์ตรัสว่าดูก่อนอานนท์ถ้าทำอย่างนั้นเราก็จะหนีกันไปไม่มีที่สิ้นสุดทางที่ถูกนั้นอธิกรณ์เกิดขึ้นในที่ใดเราก็ควรให้อธิกรณ์สงบระงับในที่นั้นก่อนแล้วจึงไปพระพุทธองค์ตรัสต่อไปอีกว่าดูก่อนอานนท์ธรรมดาอธิกรณ์เกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายแล้วย่อมไม่เกิน7 วันก็จะสงบระงับไปเองพระนางมาคันธิยาเมื่อไม่สามารถจะทำให้พระพุทธองค์อับอายจนหนีไปยังเมืองอื่นได้ก็ยิ่งโกรธแค้นมากขึ้นจึงคิดอุบายใส่ความแก่พระนางสามาวดีและบริวารผู้มีศรัทธาในพระพุทธองค์โดยส่งข่าวไปบอกแก่อาของตนขอให้ส่งไก่เป็นที่ยังมีชีวิตมาให้8 ตัวและไก่ตายอีก8 ตัวเมื่อได้ไก่มาตามต้องการแล้วจึงเข้าไปกราบทูลพระเจ้าอุเทนว่าข้าแต่สมมุติเทพท่านปุโรหิตส่งไก่มาเป็นบรรณาการแด่พระองค์เพคะผู้ใดมีความชำนาญในการแกงอ่อมไก่บ้างพระราชาตรัสถามพระนางสามาวดีกับหญิงบริวารเพคะพระนางมาคันธิยากราบทูลจึงรับสั่งให้ส่งไก่ไปให้พระนางสามาวดีเพื่อจัดการแกงมาถวายพระนางมาคันธิยาส่งไก่เป็นไปให้ส่วนพระนางสามาวดีเห็นว่าไก่ยังมีชีวิตอยู่จึงไม่ทำถวายเพราะว่าตนสมาทานศีล
ย่อมไม่ฆ่าสัตว์จึงส่งไก่กลับคืนไปพระนางมาคันธิยาได้กราบทูลแนะนำต่อพระสวามีอีกว่าถ้าอย่างนั้นขอพระองค์จงรับสั่งให้ส่งไก่ไปใหม่พร้อมทั้งบอกว่าให้แกงไปถวายพระสมณโคดมพระราชาทรงกระทำตามที่พระนางแนะนำแต่พระนางมาคันธิยาได้เปลี่ยนเอาไก่ที่ตายแล้วส่งไปให้พระนางสามาวดีเห็นว่าเป็นไก่ที่ตายแล้วและเป็นการแกงเพื่อจะนำไปถวายพระสมณโคดมจึงช่วยกันรีบจัดการแกงไปถวายด้วยความมีปิติและศรัทธาพระนางมาคันธิยารู้สึกดีใจที่เหตุการณ์เป็นไปตามแผนจึงกราบทูลยุยงว่าการกระทำของพระนางสามาวดีไม่น่าไว้วางใจดูประดุจหนึ่งว่าจะเอาใจออกห่างพระองค์ปันใจให้พระสมณโคดมเวลาให้แกงมาถวายพระองค์ก็ไม่ทำแต่พอบอกให้แกงไปถวายพระสมณโคดมกลับทำให้อย่างรีบด่วนพระเจ้าอุเทนได้สดับคำของนางมาคันธิยาก็ทรงอดกั้นนิ่งเฉยไว้อยู่จนกระทั่งพระนางมาคันธิยาต้องคิดหาอุบายร้ายด้วยวิธีอื่นต่อไปตามปกติพระเจ้าอุเทนจะเสด็จไปประทับที่ปราสาทของพระมเหสีคือพระนางสามาวดีพระนางวาสุรทัตตาและพระนางมาคันธิยาตามวาระแห่งละ7 วันครั้นอีก2-3 วันจะถึงวาระเสด็จไปประทับที่ปราสาทของพระนางสามาวดีพระนางมาคันธิยาได้วางแผนส่งข่าวไปถึงให้ส่งงูพิษที่ถอนเขี้ยวและพิษออกแล้วมาให้นางโดยด่วนเมื่อได้มาแล้วจึงใส่งูเข้าไปในช่องพินซึ่งพระเจ้าอุเทนทรงเล่นและนำติดพระองค์เป็นประจำแล้วนำช่อดอกไม้ปิดช่องพินไว้ก่อนที่พระเจ้าอุเทนจะเสด็จไปยังปราสาทของพระนางสามาวดีนั้นพระนางมาคันธิยาได้ทำทีเป็นกราบทูลทัดทานว่าขอพระองค์อย่าเสด็จไปเลยเพราะว่าเมื่อคืนหม่อมฉันฝันไม่เป็นมงคลเกรงว่าพระองค์จะได้รับอันตรายเมื่อพระราชาไม่เชื่อคำทัดทานจึงขอเสด็จติดตามไปด้วยขณะที่พระนางสามาวดีและหญิงบริวารปฏิบัติพระเจ้าอุเทนอยู่และทรงวางพินไว้บนพระแท่นบรรทมนั้นพระนางมาคันธิยาก็ทำเป็นเดินไปเดินมาใกล้ๆบริเวณนั้นเมื่อไม่มีใครสังเกตเห็นจึงดึงช่อดอกไม้ที่ปิดช่องพินออกและงูที่อดอาหารมาหลายวันได้เลื้อยออกมาพ่นพิษแผ่พังพานพระราชาทอดพระเนตรเห็นงูก็ตกพระทัยกลัวมรณภัยจะมาถึงจึงด่าตวาดพระนางสามาวดีที่คิดจะปลงพระชนและตำหนิพระองค์เองที่ไม่เชื่อคำทัดทานของพระนางมาคันธิยาด้วยเพลิงแห่งความโกรธจึงตัดสินพระทัยประหารชีวิตพระนางสามาวดีและหญิงบริวารด้วยพระองค์เองพระเจ้าอุเทนทรงยกคันธนูประจำพระองค์ขึ้นสายแล้วผ้าลูกศรอาบยาพิษโกงคันธนูเล็งเป้าไปที่พระอุระของพระนางสามาวดีซึ่งประทับอยู่ข้างหน้าแห่งหญิงบริวารก่อนที่ลูกศรจะแล่นออกจากคันธนูนั้นพระนางสามาวดีได้ให้โอวาทแก่หญิงบริวารว่า
แม่หญิงสหายทั้งหลายที่พึ่งของเราไม่มี เธอทั้งหลายจงเจริญเมตตาจิตให้สม่ำเสมอส่งไปให้แก่พระราชาแก่เทวีมาคันธิยาและแก่ตนเองอย่าถือโทษโกรธใครๆเลยครั้นให้โอวาทจบลงหญิงเหล่านั้นก็ปฏิบัติตามเมื่อพระราชาปล่อยลูกศรออกไปแทนที่ลูกศรจะพุ่งเข้าสู่พระอุระของพระนางสามาวดีแต่กลับหวนกลับพุ่งเข้าหาพระอุระของพระองค์เสียเองจึงสะดุ้งตกพระทัยพลางดำริว่าธรรมดาลูกศรนี้ย่อมแทงทะลุแม้กระทั่งแผ่นดินบัดนี้สิ่งที่เป็นวัตถุที่จะกระทบในอากาศก็ไม่มีเหตุใดลูกศรจึงหวนกลับเข้าหาเราลูกศรนั้นแม้จะไม่มีชีวิตจิตใจแต่ก็ยังรู้จักคุณของนางสามาวดีเราเสียอีกแม้เป็นมนุษย์กลับไม่รู้คุณของพระนางทันใดนั้นเท้าเธอทิ้งคันธนูแล้วพนมหัตถ์ประคองอัญชลีกราบที่พระบาทของนางสามาวดีอ้อนวอนให้พระนางยกโทษให้และขอถึงพระนางเป็นที่พึ่งตลอดไปพระนางสามาวดีกราบทูลให้พระราชาทรงถึงพระบรมศาสดาเป็นสรณะที่พึ่งเหมือนอย่างที่นางกระทำอยู่ตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าอุเทนทรงมีศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาทรงรักษาศีลฟังธรรมร่วมกับนางสามาวดีตลอดกาลเวลาและโอกาสอันสมควรความจริงแล้วพระนางมาคันธิยามีความโกรธแค้นต่อพระบรมศาสดาที่ทรงประณามว่านางมีร่างกายเต็มไปด้วยอุจจาระปัสสาวะไม่ปรารถนาจะสัมผัสแม้ด้วยเท้าและนางก็ได้ชำระความแค้นด้วยการว่าจ้างนักเลงให้ตามด่าพระพุทธองค์ไปส่วนหนึ่งแล้วในส่วนของพระนางสามาวดีนั้นที่นางต้องโกรธแค้นด้วยก็เพราะสาเหตุหนึ่งเป็นพระมเหสีคู่แข่งแต่ที่สำคัญก็คือพระนางมีศรัทธาในพระสมณโคดมเมื่อแผนการทำลายพระนางสามาวดีที่กระทำไปหลายครั้งแล้วนั้นก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จครั้งหลังสุดยังทำให้พระเจ้าอุเทนพระสวามีไปศรัทธาเลื่อมใสในพระสมณโคดมอีกด้วยยิ่งทำให้พระนางมาคันธิยาเพิ่มความโกรธแค้นยิ่งขึ้นแล้วแผนการอันโหดเหี้ยมของพระนางก็เกิดขึ้นวันหนึ่งขณะที่พระเจ้าอุเทนเสด็จประพาสราชอุทยานพระนางมาคันธิยาสั่งคนรับใช้ให้เอาผ้าชุบน้ำมันแล้วนำไปพันที่เสาทุกต้นในปราสาทของพระนางสามาวดีพูดเกลี้ยกล่อมให้พระนางและบริวารเข้าไปอยู่ในห้องเดียวกันแล้วจึงลั่นกลอนข้างนอกแล้วจุดไฟเผาพร้อมทั้งปราสาทขณะเมื่อไฟกำลังลุกลามเข้ามาใกล้ตัวอยู่นั้นมีสติมั่นคงไม่หวั่นไหวให้โอวาทแก่หญิงบริวารทั้ง500ให้เจริญเมตตาไปยังบุคคลทั่วไปแม้ในพระนางมาคันธิยาให้ทุกคนมีสติไม่ประมาทให้มีจิตตั้งมั่นในเวทนาปริฆหากรรมฐานอย่างมั่นคงบางพวกบรรลุอนาคามิผลก่อนที่จะถูกไฟเผาผลาญการกระทำกาละถึงแก่กรรมไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ด้วยกันทั้งหมดในอดีตการ
เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในกรุงพาราณสี ได้ถวายอาหารแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า8 องค์ เป็นประจำ และนางสามาวดีกับสหาย500 คน ก็เกิดอยู่ในพระราชนิเวศนั้นด้วย ได้ช่วยกันทำกิจบำรุงเลี้ยงพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้ง8นั้น ต่อมาพระปัจเจกพุทธองค์หนึ่งได้ปลีกตัวไปเข้าฌานสมาบัติในดงหญ้าริมแม่น้ำ ส่วนพระราชาได้พาหญิงเหล่านั้นไปเล่นน้ำกันทั้งวัน พวกผู้หญิงพออาบน้ำนานๆก็หนาว จึงพากันขึ้นมาก่อกองไฟที่กองหญ้าผิงพอไฟไหม้กองหญ้าหมดก็เห็นพระปัจเจกพุทธะถูกไฟไหม้ต่างพากันตกใจเพราะเป็นพระปัจเจกพุทธะของพระราชาด้วยเกรงว่าจะถูกลงโทษจึงช่วยกันทำลายหลักฐานด้วยการช่วยกันหาฟืนมาสุมจนท่วมองค์พระปัจเจกพุทธะจนแน่ใจว่าฟืนนี้พระปัจเจกพุทธะก็คงจะถูกไฟเผาไม่เหลือซากแล้วพากันกลับพระราชนิเวศความจริงบุคคลแม้จะนำฟืนทั้ง100 เล่มเกวียนมาสุมก็ไม่อาจทำให้พระปัจเจกพุทธะเกิดความรู้สึกแม้ว่าจะอุ่นๆได้ดังนั้นในวันที่7พระปัจเจกพุทธะออกจากสมาบัติแล้วก็เสด็จไปตามปกติส่วนหญิงเหล่านั้นเมื่อตายแล้วถูกไหม้ในนรกหลายพันปีพ้นจากนรกแล้วถูกเผาอย่างนี้อีก100 ชาตินี้เป็นผลกรรมของนางสามาวดีกับหญิงสหายกรรมใหม่ให้ผลทันตาพระเจ้าอุเทนทรงรู้สึกสลดพระทัยเป็นอย่างยิ่งที่พระนางสามาวดีประสบข้อกรรมเช่นนี้ทรงมีพระดำริว่าถ้าจะคุกคามถามพระนางมาคันธิยาก็คงจะไม่ยอมรับจึงออกอุบายตัดปราศัยกับอมาตย์ทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายเมื่อก่อนนี้เราจะลุกจะนั่งจะไปในที่ใดๆก็หวาดระแวงสงสัยกลัวไปอยู่รอบข้างด้วยพระนางสามาวดีคิดประทุษร้ายต่อเราเป็นนิจบัดนี้พระนางสามาวดีตายแล้วเรารู้สึกสบายใจไม่ต้องหวาดระแวงอีกแล้วการกระทำอันนี้ก็คงเป็นการกระทำของคนที่รักและห่วงใยในตัวเราความปรารถนาดีต่อเราอย่างแน่นอนพระนางมาคันธิยาประทับอยู่ในที่นั้นด้วยเมื่อได้ยินพระดำรัสนั้นแล้วจึงกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพใครอื่นจะกล้ากระทำงานนี้หม่อมฉันได้สั่งให้อาของหม่อมฉันลงมือกระทำเพคะพระราชาจึงตรัสว่าขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้มีความรักในเราเสมอกับเจ้านี้ไม่มีอีกแล้วเราจะให้พรแก่เธอขอให้เธอจงเรียกญาติของเธอมารับพรจากเราเถิดพระราชาพระราชทานสิ่งของรางวัลอันมีค่าแก่บรรดาญาติของพระนางมาคันธิยาผู้มาถึงก่อนแม้คนอื่นก็ติดสินบนขอเป็นญาติกับพระนางมาคันธิยามาขอรับรางวัลด้วยพระราชารับสั่งให้จับบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดให้ขุดหลุมฝังแค่สะดือใช้ฟางข้าวคลุมปิดข้างบนจุดไฟเผาทั้งเป็นแล้วใช้คันไถเหล็กไถซ้ำอีกครั้งหนึ่งส่วนพระนางมาคันธิยาผู้เป็นต้นเหตุพระองค์รับสั่งให้เฉือนเนื้อของพระนางนำไปทอดน้ำมันเดือดแล้วนำมาให้นางกินทรงกระทำอย่างนี้จนกระทั่งพระนางสิ้นพระชนม์ไปบังเกิดในทุกขติ
ซึ่งกล่าวได้ว่าพระนางได้รับผลแห่งกรรมในอัตภาพนี้เหมาะสมแล้ว ส่วนพระนางสามาวดีผู้มีปกติอยู่ประกอบด้วยเมตตาได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าอุบาสิกาทั้งหลายในฝ่ายอยู่ด้วยเมตตา